สวัสดีค่ะนาค่ะจากสกินแคร์เดลิเวอรี่ค่ะแน่นอนอยู่แล้วนะคะน้ำนมแม่คืออาหารที่ดีที่สุดสำหรับลูกของเราเพราะนมมนุษย์นะคะเหมาะกับมนุษย์มากที่สุดค่ะมนุษย์แม่อย่างเราก็ต้องใส่ใจในเรื่องการทานอาหารเป็นพิเศษนะคะและสารอาหารที่สำคัญที่สุดของลูกของเราคือ DHA เพราะ DHA นะคะมีประโยชน์ต่อสมองประสาทตาของลูกและลูกก็ต้องการ DHA นี้ผ่านนมแม่เท่านั้นค่ะแล้วน้ำนมแม่นะคะมี DHA ที่ไม่เพียงพอหรอทำไมแม่ให้นมจึงต้องเสริม DHA ด้วยล่ะมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ DHA คือกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่จำเป็นเน้นว่าจำเป็นแต่โอเมก้า 3 เนี่ยร่างกายไม่สามารถจะผลิตมาเองได้นะคะเราต้องได้รับจากการทานอาหารหรืออาหารเสริมเข้าไปเท่านั้นจริงอยู่นะคะเราสามารถรับ DHA จากไขมันปลาได้ซึ่งจัดว่าเป็นแหล่ง DHA ที่ดีที่สุดแต่ปัญหาก็คือหญิงตั้งครรภ์และให้นมลูกส่วนมากนะคะไม่ค่อยทานอาหารทะเลเท่าไหร่หรอกค่ะหรือทานอาหารทะเลแต่ไม่เพียงพอต่อ DHA ที่ลูกเราต้องการแล้วเราก็กังวลว่าเฮ้ยทานอาหารทะเลมากไปจะทำให้เกิดการสะสมของโลหะหนักไหมเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าปริมาณ DHA ในน้ำนมของเรานะขึ้นอยู่กับ DHA จากการทานอาหารหรืออาหารเสริมเข้าไปผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจึงแนะนำให้เราทานอาหารเสริม DHA นะคะอย่างน้อย200มิลลิกรัมต่อวันในตอนที่ให้นมลูกนะคะเขาได้มีการทดสอบแล้วนะคะว่าการที่แม่ทาน DHA ที่เพียงพอ DHA นั้นนะคะจะส่งผ่านไปให้ลูกทางน้ำนมแม่ทำให้ DHA ในเลือดของลูกนะคะมีปริมาณระดับ DHA ในเลือดที่เพิ่มขึ้นแล้วมันยังดีกว่าเด็กทารกที่ไม่ได้เสริม DHA เลยแล้ว DHA มีประโยชน์มากขนาดไหนทำไมแม่ให้นมถึงต้องเสริมน่ะล่ะคะในหนังสือ Expect the Best ของอลิซาเบธ วาร์ดได้อธิบายไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่า DHA นั้นเป็นไขมันหลักในสมองคือ 97% ของสมองนี้นะคะคือกรดไขมัน DHA คือเกือบทั้งหมดของสมองเลยมันจะมีความสำคัญอย่างมากในการช่วยสร้างพัฒนาเซลล์สมองของทารกและกรดไขมันนี้ร่างกายสร้างเองไม่ได้ตอนลูกเรายังเป็นทารกนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากที่ลูกของเราต้องได้รับสาร DHA นะคะผ่านน้ำนมของเราและถ้าให้นมลูกแล้วเราก็ต้องเสริม DHA ให้ด้วยโดยวิธีอื่นๆรู้ไหมคะว่าสมองของลูกเรานี้นะคะมีการสะสม DHA ไว้ในช่วงปลายๆของการตั้งครรภ์จนลูกเราอายุ2 ขวบเลยนะคะเจ้า DHA นี้จะถูกสะสมในเยื่อบุม่านตาและเนื้อเยื่อประสาทด้วย DHA ที่สะสมอยู่ในบริเวณนั้นคิดเป็นร้อยละ 93% เชียวนะคะมันจึงเป็นสารอาหารที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการพัฒนาระบบประสาทของลูกของเราด้วยได้มีการศึกษาบ่งบอกอย่างชัดเจนเลยนะคะว่าแม่ที่ทาน DHA เสริมลูกจะมีระดับ DHA ในเลือดที่สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะและการที่แม่ทานอาหารเสริม DHA เป็นเวลา4 เดือนหลังคลอดจะช่วยเสริมให้ลูกมีสมาธิที่ดีขึ้นเมื่อเขาโตค่ะเราพูดกันแต่ DHA ใช่ไหมคะแล้วสาร EPA ล่ะแม่ให้นมอย่างเราต้องการไหม EPA นะคะเป็นกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่จำเป็นอีกชนิดหนึ่งซึ่ง EPA เป็นส่วนหนึ่งของเนื้อเยื่อหุ้มเซลล์และมีความสำคัญอย่างมากต่อการต้านการอักเสบให้กับร่างกายของเราเลยควรทานด้วยเหมือนกันนะคะสรุปว่าจำเป็นค่ะสำหรับเทอร์โอเมก้านะคะจะมีทั้ง DHA และ EPA ครบถ้วนในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะแม่บางคนอาจจะคิดว่าเราไม่เห็นจะต้องทานอาหารเสริมโอเมก้า 3 ก็ได้เพราะการที่เราทานปลาก็ได้โอเมก้า 3 อยู่แล้วแต่ในการศึกษาในปี 2015 ถึง 2020 นะคะเขาพบว่าแม่ตั้งครรภ์และให้นมบุตรทานอาหารทะเลในปริมาณที่ระดับต่ำเหลือเกินและไม่เพียงพอที่จะได้รับ EPA และ DHA สำหรับลูกของเรารู้ว่าปลาที่มีไขมันเช่นปลาแซลมอนปลาแฮริ่งปลาซาร์ดีนปลาทูน่าปลาเท้าพวกนี้นะคะเป็นแหล่งอาหารที่อุดมไปด้วย DHA แต่รู้ไหมคะว่าปลาพวกนี้นะคะให้
DHA สูงก็จริงอยู่แต่ก็เสี่ยงกับสารโลหะหนักสารประหลอดซึ่งสารพวกนี้จะสะสมในร่างกายของเราและอาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อระบบประสาทที่กำลังพัฒนาของลูกของเราแล้วจะทำยังไงล่ะก็รู้อยู่แล้วว่ามนุษย์แม่อย่างเรานะคะแทบจะไม่มีเวลาทำอะไรแล้วตอนนี้นะคะแม้แต่ทำอาหารกินเองเหมือนแต่ก่อนแล้วนักโภชนาการนะคะก็บอกว่าคุณแม่คะคุณแม่จะต้องทานอาหารดีๆบำรุงน้ำนมลูกนะคะสำหรับ DHA บำรุงน้ำนมนะคะจะต้องทานอย่างน้อย200มิลลิกรัมต่อวันแปลว่าเราจะต้องทานปลามากเพื่อให้ได้200มิลลิกรัมต่อวันจริงไหมล่ะคะนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วค่าเฉลี่ยในการทานปลาของแม่ให้นมนะคะประมาณ230มิลลิกรัมถึง354มิลลิกรัมต่ออาทิตย์ยังไงมันก็ไม่พออยู่แล้วค่ะถ้าเรามาหาร7นะคะเท่ากับว่าแม่ให้นมนะคะทานปลาอย่างมากที่สุดคือวันละ50กรัมเท่านั้นเองอะค่ะการที่เราคาดหวังว่าเราจะได้รับโอเมก้า3จากการทานอาหารเท่านั้นจึงเป็นไปได้ยากมากที่ลูกเราจะได้รับสาร DHA จากแม่ที่เพียงพอและถ้าหากว่าเราต้องเลือกโอเมก้า3เป็นอาหารเสริมเพื่อบำรุงสำหรับเวลาตั้งครรภ์หรือให้นมลูกเราก็ต้องแน่ใจว่าโอเมก้า3ยี่ห้อนั้นมีคุณภาพดีด้วยใช่ไหมล่ะคะแม่ก็ต้องดูละเอียดสักนิดนะคะในช่วงนี้ค่ะถ้าเราเลือกอาหารเสริมโอเมก้า3เพื่อบำรุงครรภ์และให้นมลูกเราต้องแน่ใจว่าเราได้เลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการทดสอบอย่างถูกต้องและได้รับรองมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนั้นด้วยซึ่งการที่เราต้องดูละเอียดพวกนี้นะคะเพราะการรับรองประเภทนี้นะคะมันจะเป็นการรับประกันความถูกต้องของส่วนประกอบที่เขาบอกเราตรงนี้ว่ามันบริสุทธิ์และปราศจากสิ่งปนเปื้อนจริงๆโดยองค์กรต่างๆด้วยเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีผลิตภัณฑ์โอเมก้า3มากมายที่วางขายอยู่ตอนนี้ทั้งราคาถูกมากและราคาแพงมากดังนั้นเราต้องเลือกให้ดีนะคะสำหรับเธอโอเมก้าตัวนี้นะคะได้รับรองมาตรฐานจาก NSF International และ USP มันเป็นการรับรองมาตรฐานโลกเลยนะคะการรับรองนี้นะคะมันเป็นการทดสอบและรับรองผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโดยบุคคลที่3ค่ะและเพื่อให้มีการยืนยันว่าเธอโอเมก้าเป็นผลิตภัณฑ์โอเมก้า3ที่ได้รับการยอมรับว่าคุณภาพดีเยี่ยมเข้าไปอีกเขาได้รับการรับรองจากองค์กรมาตรฐานน้ำมันปลาแห่งชาติหรือ IFOS ด้วยดาว5ดาวคือเกรดที่ดีที่สุดที่เขาจะให้แก่ผลิตภัณฑ์โอเมก้า3ด้วยค่ะนางหวังว่าสำหรับสิ่งที่นางอธิบายนะคะก็คงจะทำให้แม่ๆได้ความรู้ขึ้นมาไม่มากก็น้อยนะคะวันนี้นางขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ